วันนี้จะพามาเล่นเรือคายักพายเรือแรกต้องใส่ชูชีพให้เรียบร้อยเสร็จก่อน Let's go go ฮันนาฮันนาขอรูปด้วยฮันนาพายเสร็จแล้วก็ต้องเก็บไม้พายแล้วก็เอาเรือขึ้นใส่ชูชีพ